สวัสดีครับวันนี้พวกเราก็อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะภูเก็ตครับผมวันนี้นะฮะพวกเรา2คนจะพามาเที่ยวของดีประจำจังหวัดภูเก็ตนะครับนั่นก็คือร้านขายส่งเครื่องเสียงติดรถยนต์ P.ONE สาขาภูเก็ตครับเชิญทางด้านนี้เลยครับเชิญเลยค่ะแอร์เย็นมากครับเย็นสะใจเลยค่ะมาพบกับส่วนด้านแรกกันนะคะด้านนี้ก็จะเป็นลำโพงแยกชิ้นแล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็น6นิ้วธรรมดาค่ะส่วนด้านนี้จะเป็นแอม2 channel 4 channel นะคะขาดีด้านนี้ก็จะเป็น2 ดินแบรนด์ของญี่ปุ่นค่ะแล้วก็จะมีจานดาวเทียมด้วยค่ะครับแล้วก็ฝั่งทางด้านนี้นะฮะก็จะเป็นทีวีเพดานนะครับก็จะมีตั้งแต่9นิ้ว10นิ้ว12นิ้ว15นิ้ว17นิ้วรวมไปถึงทีวีฝั่งหมอนด้วยนะครับก็7นิ้ว9นิ้วเราก็มีนะฮะหรือหน้ากากรถต่างๆนะครับสำหรับผู้ที่เปลี่ยนวิทยุแล้วต้องใส่หน้ากากเพิ่มนะฮะแล้วก็หูช้างสำหรับTwitterนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการขโมยนะครับแล้วก็มีคาปาซิสเตอร์Twitter จานฟิลขนาดต่างๆนะครับรวมไปถึงเสาทีวีเสาวิทยุหรือเสาบูสเตอร์นะฮะครับผมนะด้านหน้าก็จะเป็นซับขนาด10นิ้วนะครับถัดเข้ามาก็จะเป็น12นิ้วแล้วก็15นิ้วนะฮะก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะเข้ามาใช้บริการนะครับก็ถ้ามาจากทางด้านท่าเรือหรือว่าสนามบินเนี่ยก็สะดวกก็จะใช้เป็นเส้นบายพาสครับหรือว่าถ้ามาจากฝั่งทางด้านฉลองก็เป็นถนนเจ้าฟ้าตะวันออกแล้วก็ตะวันตกนะฮะจุดสังเกตก็คือของเราเนี่ยจะเลยโลตัสเอ็กซ์เพรสสาขานาคามานิดนึงด้านหน้าปากซอยก็จะมีธนาคารเกียรตินาคินนะครับเลี้ยวเข้ามาในซอยประมาณ10เมตรเราอยู่ทางด้านซ้ายมือพอดีนะครับนะวันนี้ก็เรา2คนก็ต้องลาไปก่อนนะครับด้วยคำขวัญภูเก็ตที่ว่าเครื่องเสียงดีบริการเด่นแอร์เย็นสะใจไข่มุกอันดามัน P.ONE ภูเก็ตครับผมสวัสดีครับ